ไม่มีเรื่องผีก็จริงแต่ว่าคุณขาการไปเกาหลีครั้งนี้เห็นว่าเป็นการไปเกาหลีครั้งแรกของพวกคุณเลยสิ่งที่เรารู้สึกว่าอย่างนี้สิ่งที่คิดเอาไว้ว่าต้องเกาหลีเนี่ยมันต้องเจอแบบนี้เป็นแบบนี้แต่ไม่ใช่สิ่งแรกของคุณคืออะไรครับเอาเรื่องจากคุณยินก่อนสิ่งแรกที่ผมคิดไว้เนี่ยผมพูดตั้งแต่ว่าก่อนที่จะไปเกาหลีแล้วไปเที่ยวเนี่ยเราจะเที่ยวธรรมชาติวัฒนธรรมเราจะต้องเห็นว่าประวัติศาสตร์เขามีอะไรตามพระราชวังต่างๆเราจะต้องได้ไปเห็นแบบที่มันแบบเป็นแลนด์มาร์คที่เราเห็นในซีรีส์มันเยอะแยะมากมายได้เห็นก็ต้องได้เห็นสิครับแล้วยังไงคะก็ไม่ได้เห็นนี้แสดงว่าเดี๋ยวนะการที่คุณไปถึงประเทศของเขาอยากจะไปเขาเรียกว่าเสพวัฒนธรรมเสพธรรมชาติแล้วไม่ได้เสพสิ่งเหล่านั้นเหตุผลของการไม่ได้ไปเสพคือผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนสตาร์ทออกจากบ้านเนี่ยเลยเที่ยงไปหมดแล้วแล้วผมจะเป็นประเภทที่ตื่นเช้าก็จะแบบไอบอลก็จะตื่นเช้าเหมือนกันแล้วเราก็เดินมาทุกคนก็ยังนิ่งอยู่ทำให้ผมมี mindset ว่าเขาเตรียมการอะไรกันหรือเปล่ามันมีธุระอะไรที่กูไม่รู้ป่ะหรือกูไม่รู้หรือเปล่าหรือกูทำอะไรผิดหรือที่นี่มันคือที่ไทยทุกอย่างมันปกติมากบางคนก็ตื่นแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์เวลามันก็เรื่องโรยเกินเที่ยงไปเรื่อยๆร่วงโรยต่างๆใช่จนผมอาบน้ำเสร็จไปหายบอลก็คือไปเที่ยว2 คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ยังไม่มีวันไหนที่ได้ไปดูประวัติศาสตร์เลยแสดงว่าทุกคนก็คือว่าเหมือนแค่เปลี่ยนที่พักผ่อนยังใช้ชีวิต slow life เหมือนเดิมแต่เห็นว่ามีคนใดคนหนึ่งที่ใช้ slow life มากกว่าคนอื่นเขาเลยเห็นว่าบ่าย 2บ่าย 3แล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะอักษรย่อได้ไหมว่าอักษรย่อมันมีหลายคนมันมีหลายประเภทมันมีก็จะได้หลายคนอยู่อักษรย่ออ่างก็ใช่อักษรย่ออ่างก็ใช่อยู่เขาอาจจะเจ็ตแลกไหมหรือว่าป่วยหรือเปล่าอาจจะเจ็ตแลกจะแพ้อาหารไหมอาจจะแบบมีแพ้มันมีวันหนึ่งนี่โอ้โหไอ้นี่เลยเรานั่งประชุมกันจนดึกๆเลยก็ประชุมงานที่เกิดมาที่ไทยแล้วก็เตรียมการนู่นนี่นั่นก็นั่งประชุมเหมือนพี่โก้เขาจะเครื่องติดตอนช่วงแบบตี 1 ตี 2 ตี 3แต่แบบอยู่ๆไฟติดตอนประชุมแล้วบางทีก็มีงานเราเกี่ยวข้องด้วยเราจะต้องนั่งประชุมด้วยแล้วพี่อั๋นตั้งแต่เช้าแล้วก็จะเป็นแบบว่าไม่รู้แหละยังไงพรุ่งนี้ทุกคนต้องไปสวนสนุกชื่ออะไรลืมละเอเวอร์แลนด์ทำจริงแต่ว่าที่นี่เหมือนจะไปมันไปไกลมากมันต้องนั่งรถตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะไปเล่นแล้วเหมือนถ้าเกิดจะไปให้คุ้มต้องไปเช้าเพราะว่ารถกลับมัน6 โมงเย็นแล้วมันเดินทางกัน2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเหมือนพี่อั๋นก็คุยว่าไม่รู้แหละยังไงพรุ่งนี้ต้องออกจากบ้าน7 โมงต้องสตาร์ท7 โมงพี่พูดตรงเลยนะล้อหมุน7 โมงนะพี่พูดแค่นี้ใช่พูดแค่นี้ผมอีโก้จำนะพรุ่งนี้7 โมงนะออกนะนี่คำนี้เลยอีโก้มาแล้วทุกคนแล้วทุกคนเขาเป็นคำว่าอีโก้มันนี่แปลว่าเป็นคำสั่งขั้นเด็ดขาดทุกคนเข้าใจว่า7 โมงต้องตื่นเราก็ประชุมเสร็จประมาณตี 3เราเหลือเวลาถ้าเต็มที่ออก7 โมงเราต้องตื่น6 โมงไหมถูกต้องอาจจะต้องเร็วกว่านั้นตี 5อาจจะแบบไม่ต้องแต่งหน้าทำผมก็ได้แต่ว่าคุณต้องสแตนบายแล้วว่าทุกคนก็จะมีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงนอนเต็มตัวอะไรอย่างนี้ปุ๊บไม่รู้ว่าผมสะดุ้งตื่นมาก็11 โมงแล้วไม่มีการปลุกเกิดขึ้นไม่มีการปลุกเกิดขึ้นทุกคนไปเหมือนทุกคนไปหมดเราทิ้งคุณเอาไว้หรือว่าไม่มีใครขยับออกจากเตียงเลยลุกตื่นผมตื่นก่อนนะเพราะว่าไม่แต่ว่าไม่มีการตื่นเกิดขึ้นมันคือเอเวอร์แลนด์ดินแดนของความฝันนั่นเองนะคะทุกคนเราอยู่ในดินแดนของความฝันของตัวเองเขาไปกันกลับมาแล้วดินไม่รู้นะพี่โก้คือแบบเขาไปเล่นรถไฟเหาะ3-4 รอบนะแต่เราคือแบบเราตื่นสายไงพี่หญิงก็ว่าใครไม่ได้เปล่าก็ว่าพี่วอเดินผ่านไปแล้วแบบว่าเฮ้ยสวนสนุกป่ะเนี่ยเห็นปะล่ะทำแรกทักคำนี้เลยดูป่ะแต่ใส่ชุดนอนอยู่นะใส่ชุดนอนอยู่เขากลับมาแล้วไงดูหรือเปล่าว่าชุดนอนชุดนั้นเป็นซินโนเนียของที่ไอ้นู่นจ้าเหมือนไปแบบดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ยจ้าแล้วพี่วอล่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราคาดหวังว่าฉันต้องไปเจอที่เกาหลีแต่กลับแบบไม่เหมือนที่คิดกันไว้นี่ว่ามีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างเหรอก็ตอนแรกเลยค่ะคือก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าคือเขาแบบว่าเข้มงวดเรื่องการคัดคนเข้าประเทศเขาตม.ต่างๆแต่เราก็ชิวๆนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดแต่งตัวแบบโอเคแบบไม่แปลกไม่อะไรไม่มีอะไรแปลกปลอมเขาจะผ่านไปได้ง่ายๆในภาพในหัวเราก็คือแบบว่าเฮ้ยถึงอินชอนแล้วเรา go to ที่พักไปพักผ่อนแล้วก็เดินเล่นเลยแล้วก็แซวคนด้วยนะแบบว่า
คือผมอ่ะไม่มีทางติดแน่นอนจริงคือผมปกติมากๆสุดท้ายกูติดอยู่คนเดียวตอนจริงเหรอว่าแต่ตมคนเดียวเหรอแล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรอ่ะเขาให้เหตุผลว่าอะไรไหมอ่ะไม่คืออยู่ดีๆตอนแรกกูจะผ่านแล้วก็แบบว่าไปเขาก็ถามว่าไปเที่ยวกี่วันไปอะไรเงี้ยถามเสร็จแล้วตอนแรกอะผมแบบว่าเล็งเลยแบบว่าใครโดนบ้างกูก็กะว่าใครโดนมึงเจอกูแน่แล้วไม่แบบไม่รู้จักด้วยนะแบบก็แซวคนข้างหน้าบางคนก็มีติดพี่เขาจ้องแล้วอะไรเงี้ยพี่จะมีพี่ดุๆโอนหนึ่งแบบเดินคนเกาหลีเนี่ยพี่ดุๆนึงเดินแบบตรวจเช็คเราก็จะไม่กล้าสบตาเขาเสร็จแล้วก็แบบไม่รู้คนเรียกเหตุผลปุ๊บก็เรียกไปเรื่อยๆแล้วเอาละไป1ไป2ไป3ถึงทีผมไม่ได้โดนเรียกนะแต่ผมก็เดินเข้าไปที่แบบคัดคนเขาก็ถามไปเที่ยวกี่วันมาคนเดียวหรอมาอะไรเงี้ยปุ๊บกำลังจะได้เข้าไปนะประตูแบบเปิดละตอนแรกผมคิดว่าพี่โก้จะไม่ได้เข้าแล้วซ้ำแบบเล็กดูทรงก็ถือของถือมันเขาคงคิดว่าหมอนน่ารักเขาอยากจะไปถามมั้งว่าซื้อจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถือหมอนไปทุกคนถือหมอนไปแต่ว่าผมแบบเก็บแบบเนียบสุดแต่ว่าทุกคนแบบสะพายคอคงจะแบบตมองจะเรียกแล้วแหละสรุปกูกำลังจะเดินเข้าไปแล้วพี่แว่นเนี่ยจริงเหรอกูแบบขอพาสปอร์ตยึดแล้วกูก็ไปนั่งต่องงวันเดียวอยากรู้บรรยากาศของในห้องตมมันเป็นยังไงบ้างพี่วอเหมือนแบบสัมภาษณ์คดีเด็ดอ่ะจริงเหรอรายการคดีเด็ดแล้วเขาถามอะไรคุณเยอะมาในนั้นจนกว่าคุณจะออกมาถามคือผมคิดว่าเขารู้อ่ะแล้วว่าเรามาเป็นกลุ่มกรุ๊ปทัวร์แต่ว่าเขาจะคัดแบบคนหนึ่งไปสัมภาษณ์เฉยๆว่าคุณมาทำอะไรเป็นกลุ่มไหนอะไรเงี้ยผมก็เลยเข้าไปแล้วก็ถามตั๋วแบบว่าถามว่ามากี่วันแล้วก็กลับวันไหนแล้วก็มีตั๋วกลับไหมแล้วผมไม่รู้ว่าเขาใส่เอกสารมาให้ผมแล้วผมไม่ได้เช็คอะไรเลยผมก็เลยบอกว่าไม่มีครับก็สมควรเลยแล้วเขาบอกไม่มีตั๋วกลับตอนแรกกูคิดว่ากูจะได้กลับไทยละเขาไม่ส่งกลับประเทศก็บุญแล้วจริงๆตอบแบบนั้นนะจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วเขาปล่อยออกมาเขาคงจะแบบคัดคนมาถามไม่ใช่ไงเขาทราบด้วยนะเขาโทรมาบอกกูยังไงพี่เขาไม่ให้ผมออกอ่ะขึ้นมาช่วยพูดกับเขาให้หน่อยดีกูก็แบบอีจอกกูว่าแล้วกูลุกไปแล้วกูรู้ว่ากำลังจะขึ้นไปในเลื่อนเขาเดินลงมาแบบเท่อันยองก็คือรอดแล้วพอรอดแล้วเก่งเลยแต่น้ำเสียงตอนโทรมาคือพี่ช่วยผมหน่อยมึงเป็นยังไงมึงบอกว่ากูไม่เกี่ยวนะมึงทำพูดชื่อกูกูไม่ได้มากับมึงไม่จริงๆแล้วผมจะไม่รอดแล้วนะผมก็เลยแบบทำไงดีวะเปิดโทรศัพท์เปิด IG ให้เขาดูยินโวเลิฟเมคานิกคุยมันโด่งดังไกลถึงเกาหลีเลยนะสุดยอดไปเลยอ่ะไม่ได้คุณเกาหลีไม่แท้เกาหลีแท้จะไม่มีตัววายเขาจะอินเขาฝึกมาเขาฝึกภาษาอังกฤษเขาเป็นแฟนเขาให้เกียรติไงเขาก็ต้องเรียกให้ถูกต้องแล้วรู้ไหมว่าถ้าเกิดลองสังเกตนะข้างหน้าไม่ได้เขียนว่าตมนะข้างหน้าเขียนว่าหมูยอใช่ฉันบอกเลยมันโด่งดังมันไกลได้ขนาดนั้นนะครับคุณขาอ่ะก็เป็นประสบการณ์ในการที่ว่าไปแบบเกาหลีกันก็แฮปปี้คนนึงติดตมส่วนคนนึงติดอยู่ในห้องนอนนะคะไม่ต่างกันไปไหนเลยอ่านว่ารอบเนี่ยถ้าสมมุติว่าได้กลับไปที่เกาหลีอีก1 ครั้งอยากที่จะกลับไปทำที่ยังไม่ได้ทำไหมที่รู้สึกว่ารอบนี้พลาดรอบนี้แบบติดงานบ้างรอบนี้แบบตื่นสายบ้างรอบนี้ติดตมบ้างรู้สึกว่ารอบหน้าฉันอยากจะทำเหลือเกินเลยสิ่งที่อยากทำในเกาหลีครั้งต่อไปถ้าเกิดได้ไปคืออะไรก็คงแผนดีๆแบบว่าแบบวันนี้นั่งรถไฟจะบอกพี่หยินว่าถ้าอยากให้แพลนน่ะมันออกมาเป๊ะอ่ะไม่ใช่การแพลนดีๆเว้ยการไปกับคนดีๆเนาะให้ไปกับกลุ่มคนดีๆมันจะไม่ใช่คนที่ใส่เกงลายช้างแล้วก็ไปเดินอยู่ในไอ้นี่เขาสิเขาบ้ารู้ป่ะปะทับไปแซวมาเลยนะคืออยู่ไทยอ่ะอยู่ขอเมาไว้นึงอยู่ไปสยามอ่ะแต่งตัวเป็นเกาหลีไปสยามกับฟ้าแต่งตัวนัดพี่อ่ะบอกว่าพี่ฟ้าครับผมขออนุญาตให้พี่แต่งตัวเป็นยมทูตเพราะเขารู้สึกว่าเขาดูซีรีส์เขาอินฟิลกงยูใดๆมาโอ้โหใส่เสื้อโค้ทโอเวอร์ไซส์ใส่ผ้าพันคอทุกอย่างไปเดินสยามเปิดมาเหมือนน้ำตกเอราวัณเลยเธอตรงรักแร้เปียกไปหมดนะคะแต่ไปเกาหลีอย่างที่เห็นค่ะกางเกงช้างในฉันรักเป็นตัวน้องชายฉันมากนะคะคุณค่ะไปปุ๊บอยากแพลนดีๆอยากไปที่ไหนบ้างก็เห็น
ก็ได้ยินชื่ออยู่บ้างนะปูซานอะไรเงี้ยก็อยากจะลองไปดูเพราะว่าเห็นว่าจะไปมันก็ค่อนข้างไกลเราคิดว่าใกล้เรานั่งรถไป2 สถานีอะไรคิดว่าโอเคแต่พอถึงเวลาปุ๊บเราดูในแมปมันก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ความรู้สึกกรุงเทพเชียงใหม่มันไม่สามารถได้อยู่แล้วอาจจะต้องแบบแพลนเพื่อวันนี้ไปนี่ไปนี้อะไรอย่างงี้ดีๆใช่พี่วอลล่ะพี่วอลไปเธอไม่ได้ไปเกาหลีครั้งหน้าพี่วอลอยากทำอะไรถึงอยากไปไหนบ้างไม่อยากกลับไปถามเขาว่าจับผมทำไม เหตุผลอะไรถึงเลือกผมเข้าไป อาจจะเป็นแฟนคลับผมจริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่ปะเนี่ยใช่เป็นดีเอาดีๆชอบตรงนี้แม่งแซวทุกคนเขาแบบติดแน่แล้วแบบแซวพี่นาเดียแซวพี่อั๋นนะพี่โมติดแน่แล้วเนี่ยนึกภาพของวอออกว่าจะเป็นคนยังไงในตอนที่ต่อนั้นอยู่อะไม่แล้วความไม่นี่นะคือคนที่ส่วนมากคนที่ติดอะมันเป็นล็อกที่ผมเดินเข้าไปนะแล้วติดแล้วคนของพี่วอเขาเพิ่งสับกะเราคนใหม่เข้ามาก็ยังพูดเลยคนแรกอะน่าจะยังไม่จับคนเพราะยังใหม่อยู่เพิ่งมาเข้าไปปุ๊บสั่นใส่พี่กูก่อนเลย คนแรกก็เอาแล้วทำไมอะคัดกรองไงเขาเรียกไปถามข้อมูลว่าอะไรยังไงเรียกถูกตัวด้วยข้อมูลอะแน่นตัวเนี้ยแน่นเลยยังไม่ได้อ่านในแฟ้มไม่ได้อ่านสักใบเลยเอกสารแน่นแต่ไม่อ่านเลย ความเก๋คือเขาถามว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังไปประเทศไหนนี่ตอบไม่ได้นะเขาไม่รู้ว่าไปเกาหลีด้วยตอนนั้นอะไม่รู้ด้วยคือตื่นมาอยู่สนามบินแล้วพี่โก้เม็กซิกันมีแค่พี่อั๋นพี่โก้เท่านั้นที่จะรู้ทุกอย่างนะคะอ่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกาหลีครับแล้วเป็นไงบ้างประทับใจไหมกับการที่ไปเจอหมูยอในต่างแดนกับการไปเกาหลีครั้งนี้ผมก็ตอนแรกรู้สึกว่าไม่คิดเลยว่าจะมีคนรู้จักเราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พอรู้จักก็รู้สึกว่าเราก็ดังนะมันฟูลฟิลเนาะเราก็ดังอ่ะเราก็พอตัวบอกตรงๆอ่ะกูก็พอตัวระดับนึงอ่ะกับไทยมาก็แบบเข้าใจพี่ใช่ป่ะคำถามอ่ะมันชงให้ดูเป็นพระเอกเลยเว้ยคำถามมันชงให้แบบเฮ้ยพี่ผมภูมิใจมากนะครับที่ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างผมตัวเล็กๆคนนึงที่จะแต่เขากลับเป็นเวทีก็ได้แต่เขากลับมาในเวทีกูพอตัวล้อเล่นก็ดีใจดีใจที่แบบได้เจอเขาก็แบบมาบอกว่าเขาดูแฟนมีตเราด้วยดูกดลักดูอะไรแบบว่าเขาติดตามผลงานก็ดีใจที่เขารู้จักเราในเรื่องของผลงานมันเล่าเรื่องของเราไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบว่ามีเรื่องคุยเรื่องแบบนี้แล้วพี่หลาเป็นไงบ้างรู้สึกแบบแฮปปี้ไหมกับการไปเกาหลีในครั้งนี้ก็แฮปปี้ครับก็แต่ผมชอบนะผมรู้สึกว่าชอบมากแบบบรรยากาศด้วยทุกอย่างเลยรู้สึกว่ารถก็ไม่ติดบ้านเมืองก็อากาศดีเว้ยนี่อยู่กรุงเทพนี่เราไม่ค่อยเดินกันนะเพราะแบบทางก็มีเท่าให้มดเดินเงี้ยแล้วก็คนก็เยอะอากาศมลภาวะเต็มไปหมดเลยแต่ที่นู่นก็คือเดินแบบโหอากาศสบายชอบอากาศมากแฮปปี้เพราะงั้นแล้วเอาเป็นว่าทุกครั้งถ้าสมมติแบบใครก็ตามว่าจะเจอแบบยินวอที่ไหนจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทักทายกันได้ทุกการทักทายเนี่ยคือความรู้สึกภูมิใจความรู้สึกสบายใจเนาะอย่างที่อยู่ต่างแดนเนี่ยแต่แค่มีคนแบบบอกว่ารู้จักยินวอรู้จักกลรักรุ่นพี่เป็นหมูยอนะก็เหมือนได้อยู่บ้านเลยเนาะรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านเหมือนมีเซฟโซนเพราะงั้นแล้วอยากทุกคนเนี่ยมาเป็นเซฟโซนของยินวอและคนอื่นๆกันทุกที่นะกันนะ